สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็กลับมาอยู่กับนี่เลยหนึ่งน้อยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาให้เพื่อนๆเราจะมารีวิวตอนนี้ขอโทษด้วยนะคะที่พูดไม่ชัดเพราะว่ากินหมอกฝรั่งอยู่นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นบอลนี่เลยค่ะมันเป็นบอลเรืองแสงใส่อันนี้เราเป่ากับเองเลยนะคะ ก็จะเป็นบอลแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่แท่งเรืองแสงเข้าไปนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยเดี๋ยวเราไปตามคุณหนึ่งน้อยก่อนนะคะมาเร็วมาถ่ายคลิปก่อน ไม่มีบอกแล้วเดี๋ยวไปเก็บของเลยนะคะโอเค เดี๋ยวจะมาเริ่มเล่นก่อนเดี๋ยวเราจะให้คนหนึ่งนะคะปิดไฟกันเลยค่ะไปเลย วาง เริ่มนี่ค่ะปิดไฟแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะ เล่นกัน อันนี้เห็นไหมเลยว่าอันนี้เป็นเรานะแล้วอันนี้ก็เป็นหนึ่งน้อยโอเคเริ่มเลยมันก็มันจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ตอนเช้า เดี๋ยวให้คนหนึ่งโยน ตอนเช้าเราต้องเล่นตอนมืดตามจริงเราต้องเล่นตอนมืด ตามจริงนะคะ เราจะต้องเล่นตอนมืดอันนี้ขอโทษด้วยนะคะ ที่ถ่ายไม่เห็นนะคะจะเห็นแค่แสงมันคือแสงของลูกบอลนะคะมันแบบนี้เลยอันนี้หนูถืออยู่นะคะ บอกไปสิว่าซื้อมาจากไหน เราซื้อมาจากมิสเตอร์ DIY ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะใครอยากจะซื้อก็สามารถไปซื้อได้นะคะนี่เดี๋ยว เข้าไปเลยนะคะอ่ะ มิสเตอร์ DIY อย่างอื่นก็มีอาจจะมีนะคะ ไม่รู้เหมือนกันน่าจะทุกที่เลยมั้ง นี่ก็จะเป็น ก็จบคลิปกันแค่นี้เอาไหม เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูอยากเล่นให้ทุกคนดูนะคะก็ได้ มืดไปหน่อยไม่มอง โทรศัพท์มองไม่เห็นนะคะ เห็นแค่ลูกใช่ไหมมาเล่นกันหยุด นี่ค่ะ ทุกคนอาจจะเห็นแบบว่าบอลลอยไปเลยมาใช่ เราเล่นโยนรับกันอยู่นะคะเพื่อนก็อาจจะไม่เห็นเราเล่นเนาะเพราะว่ามันเรื่องเกินไปสำหรับวันนี้นะคะถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ บายค่ะ